Hello，大家，灵魂重生第6集。上一集呀、大学生营队回去了，只有 Cam、Jet、Chan 留下来，和灵巫师帕兰度过了幸福的一家4口时光。只是我们知道，平静的时光不会度过太久的。让我们继续来看看他们还会遇到些什么事情吧。又是15年前的故事。แม่ทำไมไม่นอนพักอยู่บนเตียงลุกขึ้นมาทำไมอยากฟังเพลงที่มันยานแม่ก็เลยจะซ่อม所以这个是帕兰的爸爸跟奶奶吗？总觉得这年纪好像不太对，但应该是。ไม่มาครับแม่啊，哦，是妈妈。所以爸爸刚才叫他妈妈妹，指的是孩子的妈的意思是吧？嗯。เบาๆสิลูกตัวไม่ใช่เล็กๆแล้วนะ这可能是帕兰上一次、最后一次感受到亲情了吧？แม่คุยกับพ่อให้แล้วนะถ้าลูกจะเรียนวิชาหมอธรรมกับปู่ต่อเนี่ยพ่อก็จะไม่ห้ามลูกนะโตขึ้นลูกแม่ต้องเป็นหมอธรรมที่เก่งมากๆแน่妈妈知道自己时日不多，希望这个还没成年的儿子有一个好去处。อยากให้แม่อยู่จนถึงวันที่ผมได้เป็นหมอธรรมจัง啊，我就说吧，这位尊敬的灵巫师一定有这些亲情上的需求跟伤痛的。เป็นหมอธรรมห้ามมีแฟนนะลูกจะมีได้ไงแม่จะผิดลูกแม่哦，他叫平哦。แม่จะคอยดูพลันกับหนูพี่มันรู้จักกันดีอยู่แล้ว มันไม่เป็นเล็กน้อย มันต้องมีชีวิตของมันกูว่าชีวิตของมันเนี่ยคือชีวิตที่มึงเลือกให้มันน่ะหลายกว่าลูกมึงแท้ๆมึงยังโมโหเลยว่ามันอยากเป็นหมอถ้ำอยู่นี่ก็พ่อนั่นแหละ มึงให้พลันแต่งงานกับลูกสาวกำนันสร้างเพื่อใส่หนีไง 哦，มึงถามมันแล้วสิกำนันสร้างหลอกให้มึงไปลงทุนน้ำจนลุกจนจมสิให้คอยว่าแมนบอว่าเขาจะที่คนหย่อนไผ่ที่เมียเขาต้องมาตาย มันก็ย้อนพ่อแมนบอ他们这段吵架资讯量好大，我有点分不清楚他们家的事情到底是谁的问题，谁的责任。พ่อหูอยู่แล้ว ว่าของมันสิย้อนเขาคนในบ้าน 爷爷自责哈、哦。แต่พ่อก็ยังเฮ็ด บักไส้อะมันซอยเหลือเขามาหลายพอถึงข้าวมันจำเป็นกูก็อยากซอยมันคือกัน และที่เฮ็ดดีกับร้านซูมือนี่ก็เพราะอยากสิกบเกลื่อนความผิดแมนบอพลันอีหลีบอกพ่อใหญ่所以爷爷其实瞒着他一些事哎。ที่แท้แล้วกูบ่มีใครสนใจผมจักคนพลัน每个人都有自己的算计哈，嘴上说着为帕兰的未来着想。แล้วเพิ่นก็ยังบอกว่าขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดบ้านอยู่ เขาหนีไปต่างประเทศก็ย้อนบ่ได้ออนซ่อนผมน่ะ ส่วนหนี้ของกำนันสร้างกูกำลังทยอยจัดการให้อยู่ต่อไปนี้มึงสิเลือกทางไหนกระสุดแล้วแต่ใจมึงเถาะ ก็ที่ผมบวชก็ย้อนว่าผมอยากหูอีหลีว่าชีวิตผมต้องการอหย่าง กูขอโทษเด้อ สำหรับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับแม่มึงแต่กูกระสิบหนาด้านขอร้องให้มึงยกโทษให้กูดอก แต่กูก็อยากให้มึงหูไว้ว่าขันมึงคือจะเป็นหมอถ้ำมือใดกูยังถามมึงอยู่เพื่อนคือเก่า所以他从小在这样一个4分5裂的家长大，长大之后就决定走自己的路了。但是你后来也还是回去继承了爷爷的衣钵。故事回到这里，哦，ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้เราไม่ได้เป็นคนรักกันแล้ว帕兰这么用力的想要把 Cam 给推开，现在多了一点他的背景资讯，我在想是不是他在这样子的一个4分5裂的家庭长大，他觉得自己没有爱人的能力。就像我前面说的，他跟帕瓦不一样，帕瓦那个家庭还算蛮幸福的。哇，
帕兰，他可能没有真正爱过谁，甚至唯一无条件爱他的人都走了。ที่ผ่านมาที่พ่อครูช่วยผมปกป้องผมนี่พ่อครูฝืนใจเหรอครับผมฝืนใจพ่อครูเหรอครับ泪眼汪汪的，帕兰，你还有办法否认吗？ไม่ต้องตอบก็ได้ครับแค่นี้ผมก็พอเข้าใจแล้ว他之所以不回答，是因为他也没有勇气否认啊。เรื่องคืนนี้คิดซะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกันนะครับ这句话现在由 Cam 口中说出，两个人就真的划清界限了。终于又见到了另一位金主爸爸了。好吃，必须好吃，金主爸爸必须好吃。ฝีมือคุณเขมเนี่ยระดับมาสเตอร์เชฟอุบลชัดๆเลยนะครับ เรียนจบไปเปิดร้านอาหารเถอะนะครับ这个广告台词略显浮夸哦。他们猜到了昨天晚上发生的一些事，他跟林巫师发生的事。สงสัยจะยังเฮิร์ตอยู่哦，他们其实已经知道了。ผมไม่ได้สายตาสั้น800ไม่ เดี๋ยววันนี้เราไปพายเรือที่สาบัวไหมสวยนะเว้ยผมฟังแล้วเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ 好僵硬哦。ถวายตัวเป็นศิษย์แต่ไม่คิดที่จะเรียน哎呦，也不知道是因为谁让 Ken 这么伤心，他们几个才提议带他出去散心的。อาหารเช้าแล้วครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขึ้นไปเสิร์ฟให้ข้างบนก็ได้ครับ ไม่ต้อง อุตส่าห์ทำเมนูโปรดพ่อครัวเยอะเลยนะครับ ฉันพูดชัดเจนแล้วนะ 哦，ไม่งั้นก็เอาไปให้ไอ้ด่างมัน 拿他的真心去喂狗啊！这些话你自己讲出来，你自己很心痛吧，帕兰？讲跟剑在一旁，无所适从。มิสาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแท้ วันนี้ยายมีเอิ้นขวัญในเมือง จะมารับหนูไปด้วย งั้นผมน่าจะต้องขอพ่อครูก่อนนะครับไม่ต้องขอก็พ่อครูแหละ ให้หนูมาช่วยยาย不知道什么意思。เดี๋ยวคำพูนเอาหวานมาบ้านทัตตบะบ้านเนี้ยฤทธิ์แรงมาก หนูกินซะ สร้างภูมิ 怎么了？就排解哦。这种东西应该不会好吃啊。有人是不是又在楼上目送爱妻离开？没有。ยายนี่ยังล่ะอยู่ข้างเทิงนี่โอ้ยมันเกิดอีหยังขึ้นอีกไอ้บิ๊กผู้ป่วยนี่ไอ้บิ๊กตั้งแต่เสาร์มันก็ยังบ่ทันได้ให้นมลูกมีแต่ข่อยนี่แหละเฮ็ดแทนมันอยู่นี่那里有婴儿吗？有哎。Oh my god！ ขนมันออกจากหลังจากขี้ไปอยู่น้ำผัวคนน่ะ ไอ้บิ๊กก็ได้มาหามันตั้งหลายเดือนแล้ว สิมาปาให้มันเลี้ยงลูกผู้เดียวจังสิมันบ่ได้เด้เฮ้ยมันคือสิใจดำคักแท้那个就是她丈夫是吧？哎，怎么还有点悬疑的成分？得从这些蛛丝马迹寻找线索，推敲出真相。啊！这个婆婆不可能没看到吧？所以她是因为吃了那个东西之后没有办法直接看到，必须要透过某种特殊的方式才能重新看到，是吗？เอาลองไปอ่านดูอยากฝึกอันไหน เดี๋ยวจะสอนให้ 这比大学原文书还厚吧？ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งฉันรวบรวมคาถาอาคมมาไว้ให้ละเป็นพุทธคุณเกี่ยวกับการป้องกันตัว แต่มึงห้ามเอาไปใช้ผิดวิธีเด็ดขาด哦，什么？哦，1941年，这应该是帕瓦离开的那一年。ขอจ้องต่อยหน่อยสิดาตอนถอดแว่นสวยมากเลยจินว่าเราบอกเรื่องของเรากับคุณเขมเขาดีไหม
果然他们两个有爱情呗。 ตอนนี้คุณเข็มยังซึมเรื่องพี่วัดอยู่ 啊 ถ้าเราบอกไป เขาจะยิ่งเหงาหรือเปล่า เหตุผลนี้เหรอดา ไม่ใช่ว่าดากลัวคุณเข็มเขาจะรับไม่ได้หรอกนะ 肯定都有呗。 แต่ดากลัวคุณเข็มเขาจะคิดว่าตัวเองเป็นส่วนเกิน ถึงเราจะไม่เคยมองเขาแบบนั้นอะแต่คนอย่างคุณเข็มต้องเก็บไปคิดมากแน่ๆ ไว้พี่วัดกลับมาเมื่อไหร่ เราค่อยบอกเรื่องนี้ในงานแต่งคุณเข็มดีไหม 哦，所以这个时候跑跑已经离开很久了，但是还没有收到那个假死讯。哦，蝉的前世是他，你们前世今生都一样见识是吧？ สัญญา อะไรนะ 哦，好哦，我才想说。 สัญญานะ สัญญานะ 不用把这个甜蜜爱情故事也拍得像鬼片一样啦。这个时候的 Jet 是不是也在想着同一段故事呢？ คุณเจคุณเจ 啊？这有小跨心寒哈。哎呦，喜欢他的睡颜哈。 เฝ้าได้ย่ายสวยไม่สิฮอดบ้านแล้ว เป็นยังบ่ไปเหลือกันกับอีเอิญซะก่อนจะมาอยู่น้ำอีนี่ ผมไม่ได้เปิดหักมัน ผมทิมลูกไว้หันก็บ่ได้ เลยเสียเอาทั้งสองคน แล้วมีปัญหาหยังบ่นี่จะบ่ลงไปหามันแน่สาธุเด้อเทพบุตรเทพดามื้อนี้ผู้ขาสิมาเอิญเอาขวัญอีเอิญกลับเมื่อบ้านสวยแม่พี่เอง สอนเอาขวัญเด้อบ้านเมื่อน้ำยายเด้ออีหล่าเอ้ย คือจริงๆ สวยเป็นเมียคนที่สองแต่งงานตามกฎหมายที่บ้านอยากให้แต่ง 看这嫌弃的眼神。 พี่กับพี่เอิญมีลูกด้วยกันแล้วไม่ใช่เหรอครับ ไปโตขึ้นก็คงจะเจอเรื่องหนักใจแบบพี่เองนั่นแหละ 谁跟你一样做渣男？ แม่คือเห็นหน้าลูกคือเห็นหน้าแม่ขัดควรออกจากขี้งอีกบ้านนี่สิไปเอิญพุ่นเด็กพ่อคู่ เอาไว้มาเขียนหลุด มีคนอยู่ป่ะจ้ารถจอดขวางทางจ้า มาเอารถออกให้แน่ เอ้าโซเฟอร์ข่อยไปใส่บ้านนี่ 对啊，不是有一个人在雇车吗？ อืมมันไหวดีแท้ๆมันลอยหนีตัวเนี่ยสวงเศร้าเด้อค่ะเอ้ยเหี่ยวตังหลี 那些 ขี้ตังเศร้า 道 นู่นนี่ 具 เนาะ 就留给他们了，是吧？哎，可是不对呀、这个家不是有一个鬼存在吗？不处理了吗？Cam 你不讲吗？哦，果然这个家还有故事。天哪，这是你的孩子啊！妈呀！哦，还追他们追来城里，一刻都不放过 Cam 的。 เข็มหนูเป็นอะไร 所以婆婆是真的没看到吗？没看到那女鬼。 ผมว่าพี่นางน้ำพึ่งตามผมมาครับ 结果那个驱鬼的东西也没有真正起到效果。唉， เอิญมันหายไปจากยาย มันอุ้มลูกไปนั่ง เจดอยู่กับพ่อครูหรือเปล่า Cam 知道这个时候灵巫师不会接他电话，必须要跟 Jet 说。哦， เป็นบ้าแล้วสิ เอิญอยากถามอายแค่คำเดียวอายยังหักเอิญอยู่บ่ เอิญ 果然像帕兰说的啦，其实鬼的附身只是加剧了那些情绪的外化，这些事情迟早得爆发的。 เอิญ เมื่อบ้านใส่บอกกูว่าสิเลิกยุ่งน้ำมัน เอิญแค่อยากมาถาม ว่าเขายังหักเอิญกับลูกอยู่บ่เอิญเมื่อยจะต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว 其实我觉得帕兰这样讲有点太冷血，虽然他是为女鬼附身没错，但是他这样子要求恩就这样子跟渣男切八段，其实有一点站着说话不腰疼。 มีเรื่องยังกัน 好啦，一次让事情爆发吧。天哪！ คนที่อันตรายอีหลีก็คือคนที่ใครทิ้งไว้แล้วบ่รับผิดชอบบ่แม่นบ่ 碎哦！唉，好了，那位正宫，你也看清了你老公的真面目了吧？ ปล่อยพี่เอิญเขานะครับ เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยครับ บ่แมนบ่มีผีตนใดเห็นมันดอก 哎，两个在旁边看戏，不知所措，事情好像比我想的更复杂。 ทำไมจู่ๆพี่เอิญเขาเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบไหน
ที่เป็นพี่บายอยู่คนเดียว เป็นพี่บายอยู่คนเดียว 是他只是想来替自己讨个公道，怎么好像变成什么事都是他的错？ อายังหักเอิญอยู่บ่ตอบมา ไอ้ก็ยังหวังดีกับเอิญเสมอ好了，他不爱你了啦。 ก็คือบ่หักกันละซ้ำนี่ก็บอกตรงๆบ่ได้ 是，他就要个答案。 มีลูกไม่แล้ว กูก็คงสิบ่ต้อง ดูแลอีเด็กเว้นนี่ดอกเนาะ 我靠！ มึงสิเฮ็ดหยังขึ้นหน้าขึ้นหลังไอ้ดิ 那台车开这么慢，应该不会撞上的。啊？这不会就是400年前的记忆吧？是谁干涉了？是谁施法了？ ขอโทษพวกคุณขอโทษพวกคุณ คันมึงทำลายเจ้าของผู้เดียว กูจะไปยุ่งเลย แต่มึงพาเด็กหน่อยมาเกี่ยว มึงก็บาปคักของผัวมึงนี่ 我还是觉得帕兰讲这句话有点冷血，虽然他没错。 เห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ มึงเกือบเพียนให้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นฆาตกรท่านสู่บ่พร้อมเป็นพ่อแม่คนก็ให้เด็กมันไปมีชีวิต มันบ่แม่นของเล่น ให้โยนไปโยนมาคันบ่เลี้ยงก็เอาไปให้มูลนิธิฝากเบิ่งเงินมานำให้รักษาโตวรักษาใจ หาการหางานให้มันเฮ็ดพร้อมย่ำแดจังไปเอาลูกขึ้น 好吧，事情好像只能这样处理哈。帕兰是灵巫师，又不是什么家庭调解委员会。婆婆还牵了一下 Cam 的手，吓坏了吧孩子？ ขอบคุณนะครับพ่อครูถ้าไม่ได้อาคมจากพ่อครูคงเกิดเรื่องใหญ่กว่านี้แน่ 刚才是他的法术吗？ ฉันไม่ได้ทำ 对啊。 อ้าว ดูแลตัวเองด้วย 哈？婆婆不帮忙调解一下这2个人吗？ เอาเข็มไปนั่มติล่ะ ให้อยู่เฟยย่ายนั่นแหละเสร็จแล้วจะออกมาส่ง 好吧，这2个人的问题可能不是婆婆这样的外人可以调解的。 ทะเลาะกันเหรอ 解铃还需系铃人呢、ไม่ได้มาจากอาคมของพ่อครูจริงๆเหรอครับ ก็ตามที่พ่อครูพูดแหละ 婆婆若有所思，什么 และ 话 จริงเหรอ 不告诉 ที่หนู Cam？ บอกเห็นผีลำพึงตามหนูตลอดนะ 所以刚才不会是那女鬼施法的吧？是不是她那一世就是失去过孩子，所以她不想要同样的状况发生？ เองนี่เองอะที่ช่วยเด็กไว้ ถึงจะไม่เหลือความเป็นคน 我就说婆婆看得 แต่ 到 ก็ยั 呗 ง。จำความเป็นแม่ได้เนาะ 你这样子讲，Cam 没听到吗？哦，没有想到哦，这女鬼她也不是个完全的坏人。虽然说早就知道她是有什么冤仇才来找 Cam 寻仇的啦。 เราก็คิดว่าเราจะเลิกยุ่งกับพ่อครูแล้วอะ 哎呀， ฮะทำไมวะ หลังๆมานี้เราว่าเราทำพ่อครูอึดอัดอะพอเถอะไปนั่งกันดีกว่า 气死人了！法兰，你看你让 Cam 觉得他在麻烦你。Cam 本来就是那种很容易自责的性格。 โห อะไรวะ ยังไม่ทันเริ่มเลย เรือล่มซะแล้ว 不要当着他面讲啦 ผมเคารพการตัดสินใจของคุณเขมนะครับสำหรับคุณเขม เรื่องที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ หลุดพ้นจากคำสาปให้ได้นะครับ แล้วมึงจะไม่ฝืนใจตัวเองเกินไปเหรอวะเคน 委屈啊！但是他这21年的人生都是这么委屈过来的。其实强心里何尝又不想要帮助 Cam 实现他的爱情？哦，没有想到哦，连做梦都会回到这里。 คุณแค่ตื่นขึ้นมาคุยกับจินค่ะจินยังมีเรื่องอีกตั้งเยอะที่ยังไม่ได้คุยกับคุณเข็มเลย ถ้าเรามาเยี่ยมคุณเข็มบ่อยกว่านี้ คุณเข็มก็คงไม่รู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียว 哎呦， ขอโทษนะชิน 哎， ใครชินวะ 哈，
所以他还不知道自己前世的身份呢。无论他前世今生到底是什么样的身份，现在作为Jet，他就是想要安慰Chan。กูทำอะไรอยู่เนี่ย Jet 啊，你作为帕兰的大弟子，最没慧根哦。哇，天好蓝哦。อรุณสวัสดิ์ครับ คือลุงชัยให้มาเมื่อเช้าอะครับ ว่าจะเอาไปเย็บเป็นเบาะรองหน้า ไม่เป็นไร ไม่ต้องลำบากหรอก จะเอาไปเย็บเป็นเบาะรองหน้าให้เจดกับชายนะครับ เห็นว่าต้องนั่งกรรมฐานหลายชั่วโมง กลัวว่าจะเมื่อยเอาอะ 失落吗？ ก็ดี เดี๋ยวพ่อครูจะลงไปชงกาแฟเหรอครับ ถ้าอย่างนั้น อ๋อไม่ต้อง 人家都没说要帮你冲咖啡呢。 ผมจะพูดว่าพ่อครูจะต้องต้มน้ำใหม่อะครับ เพราะว่าผมใช้น้ำไปหมดแล้ว 你就知道平常 Ken 把你伺候得多好。 ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอของไปเก็บก่อนนะครับ 很好，Ken 就是这样子，让帕兰知道你有对他来说有多重要。故意的。哦，豪车来袭， พี่พิมพ์มาหาอีกแล้วอะครับ 情敌登场。 นี่มันกำนันช้างนี่หว่า พ่อพี่พิมพ์มาดิ เขาจะมากับลูกเขาไม่ได้หรอครับ ก็กำนันกับพ่อครูไม่ถูกกันมาตั้งนานแล้ว กูก็ไม่รู้ว่าทำไม ไม่เจอกันนานเลยนะครับกำนัน 见村长的眼神很不友善哦。 หลังๆมาเนี่ยดวงมันตกบ่อยเหยียบพิมพ์ก็เลยชวนมาให้พ่อครูช่วยดูดวงให้ 所以这个平是想要修复他爸爸跟帕兰的关系吗？ ขอบใจมากเลยนะครับ ผมจะไปทำบุญตามที่พ่อครูแนะนำครับจริงๆแล้วที่ผมตั้งใจมาถึงที่นี่ ก็อยากจะมาขอขมา เรื่องที่เคยทำให้เราต้องผิดใจกันมาก่อนด้วยนะครับ ผมไม่เคยผิดใจกับกำนันเลยนะครับ 哎， รอไว้เถอะค่ะ 帕兰这是怎么了？也不像讨厌，就是对他很冷漠，是因为自己曾经就是被爸爸要求跟 Pim 结婚，以此来还债，让他对这个家的人都有一点不舒服吗？ ถ้ายังไงก็ช่วยเอ็นดูลูกสาวผมต่อไปด้วยนะครับ 所以你不舒服的是这个是吗？长辈在强迫你撮合你们两个。 พิมมีเรื่องอยากจะรบกวนพ่อครูอะค่ะ พอดีมันมีนักศึกษาที่พิมเป็นที่ปรึกษาให้ เขามีโครงการที่จะแสดงละครล้ำลึกผีบุญนะคะ มันมีเรื่องผีแล้วก็เหตุการณ์จริงเข้ามาเกี่ยวด้วยอะค่ะ ก็เลยอยากจะรบกวนพ่อครูหน่อย ว่าสามารถมาทำพิธีบวงสรวงให้ได้ไหมคะ เมื่อไหร่ วันที่ 3 พฤษภาคมนี้ค่ะ แต่ว่าอาจจะมีต้องซ้อมอะไรแบบนี้ค่ะ 答应，你就在这边持续大扫除。哎呦，另一位情敌登场，只不过这次是帕兰的情敌。 พี่พงษ์ใช่ไหมครับ นี่รู้จักพี่ด้วยครับ 好开心哦 ，Ken 记得我的名字。 พี่พงษ์จะขึ้นเดือนไปหาพี่พิมพ์ไหมครับ พี่รอข้างล่างดีกว่า อยู่ตรงนี้มันวิวดีแล้วก็น่ามองด้วย อ๋อ ครับ งั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมน้ำให้นะครับ Ken 是不是听出来他还撩他了？ ชื่ออะไรครับ เขมครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ CP 粉头啊，两头操碎了心。快摸到，快摸到。Cam 其实下意识的肢体反应是退后哦，可能他现在也跟他不熟啦，但确实 Cam 对眼前这个人没有那种喜欢。 พี่จะได้แวะมาที่นี่บ่อยๆ แล้วก็ซื้ออะไรมาฝากว่าแต่น้องเข็มชอบกินอะไรครับ ช่วงนี้ดูมองๆนะครับ คุณพงษ์ มีเกณฑ์จะเจ็บเนื้อเจ็บตัว 靠腰，当然你这样太奸诈了啦！你自己一直把 Cam 推开，现在有人要接近他，你又这样对人家。 พ่อครูก็ดูโสมๆนะครับ นี่พ่อครูนอนน้อยนะครับ ไอ้พงษ์นี่เองจะกวนกระทั่งพ่อครูเจ้าเหรอ Jet 就是要看到血流成河 งั้น。มาเจอกันนะครับ 哦， กลับไหมสตาร์ทรถให้หน่อย
姐姐在看好戏，我觉得那么不错哎，这么多年来再看到她，还是觉得她的气质很适合这种抓定的欧高兄，还挺有魅力的。ไอชาญมันใกล้ฝึกเสร็จแล้วนี่ไปทำกับข้าวให้มันหน่อยปะส่วนของฉันเอาฟาเชียครอบไว้เดี๋ยวลงมากิน哎呦，结果还是在指使人家帮你做菜，然后 Cam 还当做是你释出善意的一步嘞。哎，你要是怜香惜玉，就来帮他做饭吧。นี่ไม่หุ่นเลยนะคะคุณปกติแทบจะไม่ลงจากรถ ที่ฉันมาวันเนี้ยแกพอใจไหมนะ ค่ะพ่อขอบคุณพ่อมากเลยนะ ที่เปิดใจให้พ่อครู 哎呦，这家还算挺和谐的哈，爸爸很爱他的儿女，很支持他们的恋情，其实都挺好，但就是很可惜，你们爱的对象不对，命运不支持你们。 ยังไงยะทองกำนันเขามาดีหรือมาร้าย ไม่ร้ายหรอก แต่เรียกดีได้ไหมไม่รู้ 以你们的小脑袋还想不通这种事情， มีเกณฑ์เจ็บเนื้อเจ็บตัว สวดมนต์บ่อยๆนะ เนี่ยกลัวพ่อครูเขาหึงพ่อครูที่คุณเจดรู้จักห่วงก้างเป็นเด็กแบบนั้นหรอครับ 哎呀，这样这方面真的是你比较迟钝。 แล้วคุณพี่พงษ์อะไรนั่นหยอดหนักจริงไหมครับคุณเข็ม แต่ท่าทางกับคำพูดเขาดูแปลกๆอะถ้าเป็นเจดไม่คิดอะไรจะลูบหัวแล้วมองตาเอา 想到了自己，忍不住对谁会做出这种行为。 เขาก็ดูเป็นคนดีใช่ไหมครับ เอ้า Right， มึงมาย้ายเรือกลางทะเลแบบนี้ได้ไง 磕到一半磕鬼船，但我也觉得那男的很有魅力。 คุณเข็มกำลังจะตัดใจ แล้วมีใครเข้ามาพอดี จะรับไว้พิจารณาก็ไม่เสียหายอะไรนี่ครับ แต่ไอ้เข็มกับพ่อครูมันรักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วไง เจดเพราะเรื่องเมื่อชาติก่อนเนี่ยมันไม่เกี่ยว เกี่ยวดิวะ รักกันมาตั้งเกือบ100 ปี จะไม่ให้ผูกพันได้ไง 某人心里现在也藏着前世的事情。 ผมแค่คิดว่าถ้าได้ฟังเรื่องคุณพิมพ์จากที่คุณเจดเล่า พี่พิมพ์เขาทำไมอ๋อ 讲到平，他反应最大哦， พี่พิมพ์เขาดูลุกพ่อครูแรงอยู่อะ 连你都看得出 ส่วน 来。 พ่อครูก็ดูไม่ปฏิเสธ สองคนนี้แหละครับ ผูกพันกันมานานของจริง ชาตินี้ด้วย ไม่เกี่ยวกับชาติที่แล้ว 찬아，你等你遇上爱你就知道了，爱情不是靠你那理论的脑袋分析出来的。 เป็นแบบนี้ก็ดีซะอีกเราบอกไปแล้วไงว่ากำลังจะตัดใจอ่ะ 他们聊天聊了那么久，帕兰真的都没有在哪里偷听吗？就应该让帕兰听到这些话，让他心碎。 ขอโทษแต่พ่อครู พวกเราแค่อยากรู้ว่ากำนันเขามาดีหรือมาร้าย 哎呀 ，Cam， 你别偷听了，这2个小孩的话当他在同言同语。 ดูเหมือนพี่พิมพ์ขอเอาจริงนะจ๊ะ พิมพ์เองก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ต้องไปห้าม 他只听到他讲这些话，没看到他的表情，只觉得他真的接受了平了。帕兰他从小生活在一个破碎的家庭，爸爸跟爷爷虽然都挺关心他，但是2个人对帕兰的人生安排都有着自己的打算，其实也都是在算计自己的利益。唯一一个无条件关心他、爱他的妈妈，却早早的离世了。可能小帕兰内心里的情感，也随着妈妈的离开就封印起来了。 可能因此才让他长大之后成为了一个无情的驱鬼机器，感觉他做什么仪式都是按照 SOP 来的，没有带入感情一样。就像他在这一集去处理那个渣男的2个老婆的事情，哇，那个无情的说教的样子，我看了我都有点吓到。虽然他讲的没错，但是面对那样子的事情，真的处理的有点太冷酷了。但是仔细回头一想，帕兰这样子的出身，他会这样子想问题、处理问题，我觉得 也是相当合理的啦。自己的感情尚且想不明白，怎么可能有办法好好的帮别人处理感情？他能做的就是赶紧把人安抚好，保护住小孩，这样而已。而这次遇到了 Cam 这个让他心动的人，一方面可能他自己也很疑惑，究竟他现在对 Cam 的关心、对他的感情，是前世的帕瓦的缘故，还是这一世的他的感情？另一方面，他可能也很害怕，毕竟爱对他来说太陌生了，他不知道怎么面对，所以才会有
有我们这一整集看到的她那些别扭的行为，哎呀，真的急死人了，很想冲进去骂一骂她。哎，我本来期待那个婆婆，既然作为她的长辈，跟林巫师亲如祖孙，那是不是林巫师欺负 Cam 的时候，她可以出来管一管？结果也没有，两个人在她面前吵架，她也只是袖手旁观。当然，一方面婆婆阅历丰富嘛，她可能也知道这样子的事情必须由两个人自己说开，由她来调解没有用。只是啊，在看剧过程中，真的很希望整部剧里面哪怕有一个角色可以替我们把我们想讲的话说出来，一吐为快。但是就是没有，才让我们看的也很憋屈呀。行啦，我讲这么多也不是在怪帕兰啦，毕竟他自己也很困惑，也很苦恼了。出生在这样的家庭不是他的错，而为爱所困，第一次遇见爱情让他不知所措，这更是人之常情。只是希望他赶紧做个了断吧，不要再折磨所有人了。不然啊，哎，希望那个女鬼这后面可以附身一下 Cam， 让他也像这一集的恩那样闹一闹，你到底爱不爱我？赶紧回答我。这一集就看到这边吧，并没有如我前面预料的只有大事发生，但下一集可能就真的要来了，我们就拭目以待吧。下次见，拜拜。